วันนี้นะคะเราก็จะมารับคำท้ากันค่ะเดี๋ยวน้ำตาลจะทยอยรับคำท้าเพื่อนๆไปทีละคนนะคำท้านี้นะคะไม่มีชื่อแท็กนะคะขอบคุณนะคะที่ท้าน้ำตาลมานะจ๊ะค่ะสกูชี่ที่แพงที่สุดนะทีนี้เลยค่ะเป็นแตงโมค่ะกับบิงของชวานะคะเป็นรุ่นแรกเลยนะคะรุ่นที่1เลยนะคะออกจิงเกอร์เบลค่ะนี่2ค่ะสกูชี่ที่เล็กที่สุดนะ2ชิ้นเหมือนกันค่ะแรทั้ง2ชิ้นเลยนะคะที่เล็กที่สุดในคอลเลกชันนะคะนี่จะเป็นแท็กนะคะนี่ค่ะนี่คือน้องใบทำคอหักนะคะแรมากแล้วก็สกุชชี่ที่มีสีแดงขาวน้ำตาลจะมีไหมเนี่ยชิ้นนี้ไม่มีสีแดงอ่ะเจอแล้วคาเฟ่ดีเอ็นนะคะลายเส้นนะคะสีแดงขาวคือวิปปิ้งครีมสีน้ำตาลก็คือตัวเค้กค่ะสกุชชี่หอมที่สุดนะคะเป็นปังโจอี้ค่ะเจอไอบลูมสกุชชี่ที่แรที่สุดนะคะหนึ่งค่ะจะเป็นสกุชชี่โปเกมอนปี 2010 นะคะอันนี้ค่ะแรมากเริ่มแรแล้วนะคะค่ะแรแบบจะไม่มีส่วนชิ้นนี้เพื่อนเป็นของดิสนีย์มาเป็นของดิสนีย์สายยืดได้ปี 2014นะหมุนหนุนน้ำตาลนะคะเพราะว่าน้ำตาลจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อกล้องใหม่มาถ่ายให้เพื่อนๆดีๆเลยนะคะแล้วก็ให้มันโฟกัสด้วยนะต้องขอโทษจริงๆนะคะถ้าคนไหนที่น้ำตาลยังไม่ได้รับคำท้าหรือว่ายังไม่ตอบ Q&A นะคะก็ต้องขออภัยนะคะยอยอัดคลิปตอบแล้วก็อัดคลิปทำเป็นสกูชี่แท็ก